ตันสมหมายกลับมาอีกครั้งนะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่มหานครนิวยอร์กเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของผมระหว่างรอเครื่องบินขึ้นสำหรับเที่ยวต่อไปรอที่จะบินโดยเป้าหมายต่อไปนี่จะไปที่กรุงไนโรบีเลยนะครับช่วงเวลาว่างพักผ่อนของผมชอบที่จะออกมาเดินตามซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อมาช้อปปิ้งหาของดีๆทานครับของดีๆที่มีประโยชน์ที่ช่วยบำรุงสายตาบำรุงสมองทำให้ผมเป็นคนที่ฉับไวตัดสินใจอะไรได้รวดเร็วเหมาะสำหรับการเป็นนักบินนะครับผลไม้เป็นสิ่งสำคัญครับ fresh fruits they are the best and ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงนี้พอดีเรามาลองเรียนรู้คำศัพท์จากผลไม้เหล่านี้กันดูบ้างไหมล่ะครับดูนะครับตอนนี้ก็นี่ก็แบบ pineapple นะครับ pineapple ไม่ใช่ pen กับ apple มารวมกันนะครับมันคือ pineapple นะครับ แล้วนี่คืออะไรล่ะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่บ้านเราเรียกว่ามะละกอนะครับหรือ papaya นั่นเองนะครับ papaya ดีต่อสุขภาพมากเลยนะครับนี่เป็นสินค้าออร์แกนิกที่สหรัฐอเมริกานี่เขาเน้นอะไรที่ออร์แกนิกกันมากเลยสำหรับส้มโอนี่ภาษาอังกฤษนะครับ ก็เรียกว่า pomelo นะครับ pomelo ก็คือส้มโอนี่เป็นสิ่งที่เพื่อนๆผิวสีของผมชอบทานครับคือ watermelon นั่นเองนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือสิ่งนี้ครับเจ้าสิ่งนี้นี่ครับหน้าตาแบบนี้มันคือเมลอนครับเมลอนเป็นผลไม้โปรดของผมเลยทีเดียวและที่นี่ก็ดีมากเลยด้วยครับเขามีนี่ครับมีเมลอนให้เราชิมแบบนี้ด้วยนะครับให้เราสามารถลองชิมดูได้นะครับก็ลองเทสกันดูหน่อยครับว่าเมลอนที่นี่รสชาติดีน่าซื้อน่าจับใจหรือเปล่าเมลอนที่นี่รสชาติดีมากเลยครับแล้วครับที่อยู่สหรัฐอเมริกานะฮะรสชาติดีแบบนี้ผมคิดว่าผมคงต้องชิมอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับนะครับใช้ได้ครับเมลอนที่นี่น่าซื้อมากเลยครับไม่ซื้อครับนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเราสามารถเรียนภาษาอังกฤษกันได้ทุกที่ทุกเวลาภาษาอังกฤษอยู่รอบๆตัวเราครับสำหรับวันนี้ผมกัปตันสมหมายต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับรู้สึกว่าพนักงานของซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นจะเริ่มมองหาตัวผมแล้วเมื่อสักครู่ผมชิมเมลอนมากเกินไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอตัวหนีพวกเขาก่อนสวัสดีครับถ้าคุณชอบเกร็ดความรู้ภาษาอังกฤษและเรื่องราวมากมายสเประนี่นั่นโน่นในสไตล์ของผมอาจารย์พายแว่นขาวติดตามเราได้ที่นี่แต่ถ้าอยากจะเรียนภาษาอังกฤษกับผมเพื่อเตรียมการสอบไม่ว่าจะเป็น IELTS TOEIC หรืออะไรก็แล้วแต่ inbox มาได้ที่ Facebook IngLogic ที่นี่